นี้ไททานิกสิลูกเคยดูหรือเปล่าฮะวันนี้นะอีฉันจะพาไปรู้เรื่องของไททานิกที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อนอีฉันก็ไม่รู้จบเหรอไม่จบสิข้อแรกคืออะไร1มีการจัดตารางฝึกเรือกู้ชีพให้กับลูกเรือทุกคนในวันก่อนเรือล่มแต่สุดท้ายการฝึกเรือกู้ชีพก็ถูกยกเลิกไปไม่ได้ถูกจัดขึ้นตามที่วางไว้นะข้อที่2จำฉากในหนังก็ได้ไหมลูกที่นักดนตรีเนี่ยยังคงเล่นเพลงต่อไปขณะที่เรือกำลังจะจมซึ่งบอกเลยว่าในเหตุการณ์จริงนั้นก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะเคยอยู่มาก่อนในเหตุการณ์เลยนักดนตรีเนี่ยเล่นอยู่เป็นชั่วโมงก่อนที่เรือจะล่มเล่นลงไปค่อยๆจมลงไปอะไรอย่างนี้ข้อที่3ลูกนิวตันเฮอร์ชี่นะเจ้าของช็อกโกแลตชื่อดังอย่างเฮอร์ชี่เนี่ยมีตั๋วขึ้นเรือไททานิกในตอนนั้นแต่เขายกเลิกตั๋วเพราะติดประชุมที่ช็อกโกแลตสุดใหม่หรือเปล่าไม่รู้ก็ดีจริงๆข้อที่4ผู้รอดชีวิตชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งถูกกล่าวหาว่าขี้ขลาดเมื่อเขาเนี่ยกลับถึงญี่ปุ่นนะผู้คนหาว่าเขาเนี่ยไม่ยอมตายร่วมกับผู้โดยสารที่เหลือและหนีรอดชีวิตมาอย่างเห็นแก่ตัวก็ฟลุกให้ทำยังไงก็5ลูกงบประมาณในการสร้างหนังเรื่องไททานิกคิดเป็นเงินสูงกว่างบประมาณในการสร้างเรือไททานิกจริงๆซะอีกนะสร้างหนังเนี่ย$200 ล้านสหรัฐแต่สร้างเรือเนี่ยแค่$75 ล้านสหรัฐเท่านั้นเองข้อที่6ลูกปล่องไฟทั้ง4แท่งของเรือไททานิกจริงๆแล้วเนี่ยนะทำงานได้แค่3อันเท่านั้นอีกอันนึงเนี่ยเอาไว้ทำอะไรสวยงามเพื่อความสมบูรณ์แบบนี้ไงสวยงามนะข้อที่7ภูเขาน้ำแข็งลูกนั้นจำได้ไหมฮะที่เรือไททานิกพุ่งชนเนี่ยนะมีอายุเก่าแก่มากราว 1,000 ปีก่อนคริสตกาลนะชนแหลกตูมข้อที่8เรือเดอะแคลิฟอร์เนียนอยู่ใกล้เรือไททานิกมากถึงขนาดที่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันเวลาแต่ทำไมแต่ด้วยปัญหาการขัดข้องทางการสื่อสารที่ล่าช้าเกินไปทำให้ไปช่วยไม่ทันถ้าสมัยนั้นมีไลน์ก็คงจะดีนะข้อที่9ลูกหัวหน้าพ่อครัวของเรือไททานิกรอดชีวิตจากน้ำที่เย็นเฉียบมาได้เพราะว่าเขาเนี่ยดื่มเหล้ามากจนทำให้แอลกอฮอล์ช่วยความอบอุ่นกับอวัยวะภายในของเขาได้นานถึง2 ชั่วโมงจนมีคนมาช่วยชีวิตเขาพอดีข้อที่10เรือกู้ชีพของไททานิกเนี่ยนะส่วนมากที่ออกไปบรรจุคนไม่เต็มทั้งที่ถ้าทุกเรือเนี่ยบรรจุคนเต็มตามความสามารถของเรือกู้ชีพเหล่านั้นจะสามารถช่วยเหลือผู้โดยสารและลูกเรือได้ครบทุกคนแม้ลูกพูดถึงเรื่องไททานิกขนาดนี้หลายคนสงสัยเรื่องแจ็คกับโรสจริงหรือเปล่าไม่จริงเขาแต่งขึ้นเพราะอะไรเพราะโรสตัวจริงอยู่นี่